เชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ก็เป็นแฟนซีรีส์เรื่อง You เหมือนกับเรานะคะตามติดชีวิตโจโกลเบิร์กมาจนถึงซีซั่นที่ 4 แล้วบางตอนก็ลุ้นแทบลืมหายใจนี่กะว่าจะดูคลายเครียดกลายเป็นลุ้นจนคิ้วผูกเป็นปมโดยไม่รู้ตัวเลยซึ่งบางคนอาจจะรู้แล้วล่ะว่าพระเอกของเรานะคะมีอาการป่วยอยู่แต่อาจจะยังไม่แน่ชัดว่าคืออะไรแต่มีแน่ๆแหละเขาเล่นฆ่าคนซะขนาดนั้นนะคือวันนี้เราก็ได้หาข้อมูลมาเพื่อชำแหละเจาะลึกอาการป่วยของโจโกลเบิร์กให้ทุกคนฟังกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยคำเตือนในตอนนี้จะเป็นการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูและกำลังหลบสปอยอยู่แนะนำว่าให้ไปดูซีรีส์เรื่องอยู่ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้กันนะคะแต่ถ้าใครชอบสปอยก็กดเพลย์ต่อไปเลยคุณพระเมื่อกี้ไม่ได้ใช้โปรแกรมเร่งสปีดนะคะเมื่อกี้พูดจริงย้อนกลับไปฟังเองยังตกใจโจโกลเบิร์กฆาตกรต่อเนื่องที่ฉาบไปด้วยเสน่ห์เหลือล้นที่ถึงแม้เขาจะมีความคิดด้านมืดอยู่ภายในเราก็จะไม่สามารถล่วงรู้ได้แน่เพราะว่าโจมักจะไม่แสดงออกทางสีหน้าเขาคำนวณทุกอย่างไว้อย่างดีแล้วซึ่งถ้าเราไปถามเจ้าตัวก็คงบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดและนั่นแหละเหตุผลที่ความคิดต่างๆไม่แสดงออกมาทางสีหน้าเขาเลยสำหรับโจเขาเป็นคนรักที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ปัญหาของแฟนเขาที่กำลังเผชิญอยู่นั้นมาลายหายสิ้นไปแม้ว่านั่นจะรวมไปถึงการฆ่าเพื่อนสนิทของเธอหรือว่าพ่อของเธอก็ตามและเมื่อสถานการณ์จวนตัวเขาก็สามารถฆ่าคนรักของเขาปิดปากเพื่อให้ตัวเองหลุดรอดได้เช่นกันดูกันมา4ซีซั่นแล้วหลายๆคนอาจจะบอกว่าโจเป็นไซโคพาธหรือว่าโซเชียลพาธถ้างั้นเรามาทำความรู้จักกับศัพท์ทั้งสองคำนี้กันก่อนเลยค่ะทั้งไซโคพาธและโซเชียลพาธมีความหมายที่เหมือนและแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ว่าโดยพื้นฐานคือไม่ว่าผู้ป่วยจะเป็นอันไหนเขาก็บกพร่องในความสามารถในการแยกผิดถูกนะคะแล้วก็ไม่สามารถเข้าใจความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ของคนอื่นได้ฉะนั้นเขาจึงขาดความเห็นอกเห็นใจค่ะคีย์สำคัญในการแยกระหว่างไซโคพาธและโซเชียลพาธก็คือความรู้สึกผิดชอบชั่วดีโดยถ้าเป็นไซโคพาธเมื่อไซโคพาธทำผิดเขาจะไม่รู้สึกอะไรกับการกระทำของตัวเองเลยในขณะที่โซเชียลพาธเวลาทำผิดเขาจะมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอยู่บ้างถึงแม้จะน้อยแต่ว่าก็บ้างอย่างเช่นเขาทำเลวมาแล้วเขากลับมารู้สึกแย่รู้สึกผิดแต่ถามว่าเขาจะทำต่อไปไหมเขาก็ทำค่ะโดยที่เราเห็นตามสื่อต่างๆเนี่ยสื่อมักจะแสดงทั้งสองอาการออกมาเป็นฆาตกรโรคจิตฆาตกรต่อเนื่องชอบความรุนแรงไม่ปราณีใครโหดร้ายแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผู้ป่วยในสังคมส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะแค่คนทั้งสองแบบจะกระทำการบางอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการอย่างเช่นถ้าต้องการจะเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานเขาก็สามารถจะหั่นขาเก้าอี้ของเพื่อนร่วมงานได้อย่างเลือดเย็นแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นคำว่าไซโคพาธหรือว่าโซเชียลพาธต่างก็ไม่ใช่คำที่จะใช้วินิจฉัยผู้ป่วยค่ะโดยคำที่ใช้วินิจฉัยจะเป็นโรค antisocial personality disorder หรือว่าบุคลิกภาพต่อต้านสังคมซึ่งเป็นความผิดปกติทางจิตรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะผู้ที่มีบุคลิกภาพต่อต้านสังคมมักจะไม่รู้สึกเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยพวกเขามักจะยึดถือความพอใจของตัวเองเป็นหลักแล้วก็มักจะไม่พอใจถ้าเขาต้องอยู่ใต้กฎระเบียบกฎเกณฑ์หรืออะไรที่มันไปขัดกับความพอใจของเขาเพราะฉะนั้นบุคคลเหล่านี้เขาจึงมีพฤติกรรมที่จะแหกกฎต่างๆอยู่บ่อยครั้งรวมไปถึงการกระทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนเองต้องการแม้ว่านั่นจะเป็นการล่วงละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นก็ตามแต่ใดๆในโลกล้วนมีที่มาที่ไปเสมอค่ะมีปัจจัยที่จะทำให้เกิดโรคนี้อยู่2แบบก็คือปัจจัยภายในและก็ปัจจัยภายนอกนะคะปัจจัยภายในก็คือจากในร่างกายของผู้ป่วยเองอย่างเช่นพันธุกรรมหรือว่ายีนหรือว่าจะเป็นความผิดปกติของสมองซึ่งเป็นปัจจัยที่จะกระตุ้นให้เกิดโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคมแบบนี้ได้อย่างเช่นสารเคมีในสมองไม่สมดุลหรือว่ามีความบกพร่องทางพัฒนาการของสมองหรือว่าเขาอาจจะได้รับอุบัติเหตุที่กระทบกระเทือนต่อการทำงานของสมองค่ะส่วนปัจจัยภายนอกก็คือปัจจัยด้านการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมต่างๆที่เด็กเติบโตขึ้นมาซึ่งอาจจะทำให้เด็กมีโอกาสเกิดโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคมเพิ่มขึ้นอย่างเช่นก็เคยถูกทำร้ายร่างกายสมัยเด็กหรือเปล่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ความรุนแรงในวัยเด็กหรือเปล่าโดยเฉพาะความรุนแรงในครอบครัวโดยอาจจะเป็นครอบครัวที่พ่อแม่แยกกันอยู่หรือว่าพ่อแม่มีความผิดปกติทางจิตเป็นต้นซึ่งในกรณีของโจเนี่ยโจเกิดมาในสภาพแวดล้อมที่พ่อเป็นผู้ใช้ความรุนแรงต่อทั้งแม่และตัวเขาเองแถมแม่ก็ยังนอกใจพ่ออยู่บ่อยๆโดยเวลาที่แม่จะไปกับชูเนี่ยก็มักจะทิ้งโจไว้ตามสถานที่ต่างๆคนเดียวซึ่งต่อมาก็มีเจ้าของร้านหนังสือชื่อมิสเตอร์มูนี่มารับโจไปเลี้ยงดูค่ะโดยมิสเตอร์มูนี่เนี่ย
ก็ได้ให้งานโจทำในร้านหนังสือสอนวิธีการรันร้านรวมไปถึงการซ่อมหนังสือต่างๆโอ้โหมีทั้งงานมีทั้งที่อยู่มีทั้งสกิลต่างๆฟังดูเป็นคุณลุงที่ใจดีใช่ไหมคะแต่ในอีกด้านหนึ่งมิสเตอร์มูนนี่ก็เหมือนตาแก่โรคจิตอะเขาจับโจขังอยู่ในกรงแก้วเพื่อให้โจเชื่อฟังเขาซึ่งกรงแก้วที่ว่านี่ก็คือแบบไม่ใช่นกน้อยในกรงทองหรืออะไรแบบนี้นะคะคือกรงแก้วแบบ literally กรงแก้ว a glass cage like that โดยเขาบอกว่านี่เป็นบทเรียนที่จะให้โจได้รู้คุณค่าของหนังสือบลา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 แต่ก็นั่นแหละค่ะเหตุผลว่าทำไมไอ้เจ้ากรงแก้วเนี่ยถึงได้ตามหลอกตามหลอนพวกเรามาทุกซีซั่นเลยค่ะซึ่งพอเรื่องราวดำเนินมาถึงซีซั่นที่2ก็มีเหตุผลที่มาแย้งว่าเฮ้ยโจอาจจะไม่ได้เป็นโรคบุคลิกภาพต่อต้านสังคมก็ได้นะเพราะว่าถ้าเขาเป็นแบบนั้นเขาจะไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นแต่ว่าโจแสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจนี้ออกมาในซีซั่น2เมื่อพบว่าดิไลล่าถูกฆ่าและอีกตอนนึงก็คือตอนที่ตัดสินใจไม่ฆ่าโฟตี้เพราะรู้ว่าโฟตี้มีความหมายต่อเลิฟมากอย่างไรก็ตามนะคะเขามีความผิดปกติทางความผูกพันแน่ๆค่ะหรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ attachment disorderซึ่งเป็นผลพวงมาจากเหตุการณ์เลวร้ายในวัยเด็กหรือว่าการขาดความรักการเอาดูแลใจใส่ในวัยเด็กซึ่งอาการต่างๆของ attachment disorders เนี่ยค่ะก็มีตั้งแต่ไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ friendly มากเกินไปไม่อยากเข้าสังคมและก็อื่นๆอีกค่ะโดยพฤติกรรมของโจที่ไปฆ่าคนนั่นทีค่ะคนนี้ทีคือเขาอาจจะไม่ได้ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นแล้วก็มี antisocial personality disorder นะคะแต่อาจจะเป็นระหว่างเขามีเหตุการณ์เลวร้ายในวัยเด็กหรือว่ามี trauma หรือเขามี antisocial personality disorder จริงๆค่ะและนั่นแหละค่ะเหตุผลว่าทำไมโจถึงได้หลงไหลหมกมุ่นกับผู้หญิงที่เขาคิดว่าสามารถให้ความรักกับเขาได้อีกโรคหนึ่งที่มีการแสดงความเห็นว่าโจน่าจะเป็นก็คือ narcissistic personality disorder หรือว่าโรคหลงตัวเองนั่นเองค่ะทำไมแปลภาษาไทยแล้วมันดูไม่จริงจังเลยโดยผู้ที่เป็นโรคหลงตัวเองนะคะมักจะสำคัญตัวเองเป็นอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็มักจะขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นโดยส่วนมากอาการนี้ค่ะก็เป็นเพื่อฉาบหน้าเท่านั้นเพราะว่าพวกเขามี self esteem หรือว่าความเคารพตนเองต่ำนั่นเองค่ะอาการของโรคหลงตัวเองที่โจแสดงออกมาในซีรีส์นี้นะคะถ้าจะมาตั้งแต่ซีนแรกที่เราได้รู้จักกับเขาเลยโดยทุกคนสังเกตไหมคะว่าเรารู้สึกว่าโจเป็นคนที่มีเสน่ห์เวลาเขาพูดเวลาเขาบรรยายเวลาเขาทำอะไรเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากเลยนั่นแหละค่ะและผู้ที่เป็นโรคหลงตัวเองส่วนมากนะคะก็จะใช้เสน่ห์แล้วก็ไหวพริบนี่แหละเพื่อที่จะทำให้พวกเขาดูปกติดูไม่น่าสงสัยแต่ว่าปักธงแดงไว้เลยนะคะว่าถ้าใครที่ดูมีเสน่ห์ดึงดูดเหลือล้นแบบมากๆแบบแปลกๆนั่นแหละคนนั้นเขาอาจจะเป็นโรคหลงตัวเองค่ะหรือเอาจริงๆแล้วโจอาจจะเป็นทั้งหมดที่กล่าวมาเลยก็ได้ค่ะไล่มาตั้งแต่ซีซั่น1หรือที่เขาจับตัวของเบนจี้แฟนของเบคเอาไปขังไว้ในกรงแก้วแล้วก็ฆ่าในอีกไม่กี่วันให้หลังแล้วจากนั้นก็ได้ฆ่าเพื่อนของเบคที่ชื่อว่าพีชเพราะว่าพีชมักจะมาป่วนความสัมพันธ์ของเขากับเบคโจก็อาชญากรรมเหล่านี้โดยไม่รู้สึกผิดค่ะและทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยมันชัดตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยว่าเขาน่าจะเป็น antisocial personality disorder ค่ะโดยผู้ป่วยประเภทนี้ก็มักจะมีแนวโน้มที่จะละเมิดกฎหมายต่างๆมากกว่าผู้ที่เป็นโรคหลงตัวเองนอกจากนั้นจากที่เราสังเกตโจใน2ซีซั่นแรกรวมถึงซีซั่นที่4โจมักจะฆ่าคนรอบตัวของคนรักอันเนี้ยแสดงให้เห็นว่าโจมีบุคลิกแบบที่พึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเพื่อตอบสนองความต้องการหรือว่าคุณค่าของเขาเองหรือจะเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือว่า codependent personality disorder โดยคนที่มีความผิดปกติทางบุคลิกภาพชนิดนี้นะคะก็มักจะแสดงออกในแนวควบคุมคนรักหรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับเขาแล้วก็มักจะทำให้ตัวเองสำคัญที่สุดในความสัมพันธ์นั้นค่ะยังไม่หมดนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะกับโรคที่โจอาจจะเป็นหรือว่าเป็นเลยล่ะเพราะชื่อของโรคเนี้ยถูกพูดถึงในซีซั่นที่4ด้วยนั่นก็คือ erotomania หรือว่าโรคหลงผิดค่ะโดย erotomania เป็นสับเซตของโรคจิตหลงผิดซึ่งผู้ป่วยมักจะหลงผิดคิดว่าบุคคลอื่นมาหลงรักตัวเองหรือว่าสนิทกับตัวเองโดยบุคคลนั้นมักจะเป็นผู้ที่มีความสำคัญหรือว่ามีชื่อเสียงหรือว่ามีฐานะสูงกว่าซึ่งในกรณีของโจก็คือการหลงผิดคิดว่าตัวเองมีความสัมพันธ์ลับๆกับริสซึ่งทั้งโจอ่านหนังสือของริสแล้วก็ดูวิดีโอสัมภาษณ์ของเขามากมายจนเกิดมโนขึ้นมาว่าริสได้ติดต่อกับเขาแล้วก็สนุกกับการฆ่าคนแล้วก็พยายามบงการโจให้ฆ่าคนนั้นทีฆ่าคนนี้ทีเป็นเรื่องเป็นราวตลอดซีซั่น4เลยค่ะดูไปก็ลุ้นไปว่าโจมันจะอะไรยังไงสรุปก็คือพวกเราดูโจนั่งคุยกับตัวเองงี้ซึ่งโรคหลงผิดนะคะก็มีปัจจัยมาจากหลายๆด้านอย่างเช่นปัจจัยทางด้านจิตใจซึ่งอาจเกิดจากการเลี้ยงดูการไม่ได้รับความอบอุ่นทำให้เขาไม่เชื่อใจใครแล้วก็มีความรู้สึกไวต่อท่าทีของผู้อื่นปัจจัยด้านสังคม
ซึ่งอาจจะเกิดจากสังคมที่มีความเครียดกดดันการแข่งขันสูงมีการเอารัดเอาเปรียบทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยผู้อื่นกำลังคุกคามเราอยู่นะหรือว่ารู้สึกว่าได้รับการกระทำที่ไม่ดีจากผู้อื่นจึงมีความระแวงได้ไวมากขึ้นค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือปัจจัยทางด้านชีวภาพนะคะก็คือในตัวเราเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดนะคะแต่ว่ามีความสัมพันธ์กับสมองส่วนที่ควบคุมความรู้สึกเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ความรู้สึกแน่นอนค่ะโดยโรคนี้นะคะก็มักจะพบได้ในคนที่มีความเครียดสูงผู้อพยพย้ายถิ่นฐานมีฐานะไม่ดีอันนี้ก็ทำให้มีการปรับตัวที่ไม่ดีในสังคมแล้วก็เกิดความหวาดระแวงต่อผู้อื่นได้นะคะซึ่งเราสังเกตไหมว่าทำไมทุกอย่างมันของโจนี่คือแบบติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกหมดทุกข้อเลยใช่เลยอันนี้ก็จึงเป็นสาเหตุนะคะว่าทำไมมันถึงเกิดโรคนี้ขึ้นกับโจค่ะฟังกันมาจนถึงโรคสุดท้ายเลยค่ะเนื้อหาเยอะมากๆเลยคลายข้อสงสัยกันอย่างเต็มสมองกันเลยไหมคะกับอาการทางจิตเวชต่างๆของโจในคลิปนี้ซึ่งถ้าข้อมูลตรงไหนที่เราอธิบายผิดหรือว่าอธิบายไม่ชัดเจนเราก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกันมาดูได้แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์เนิร์ดๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ